พอแล้วเด้อของแท้พอแล้วเฮ็ดโพดขาวมื้อนี้วันที่เท่าไหร่18 19มื้อนี้วันจันทร์น่ะพอแล้วพี่น้องพอแล้วหือโอ้ยพ่อเป็นจีเด้อพุ่นเด้อของแท้คุณปีนี้ก็ได้เก็บเด้อนี่วันจันทร์อันนี้ของแท้เด้อครับเด้อพอแล้วหัวก็พอนี่ละคุณมีแต่ดอกงามๆเจอแล้วมีแต่ดอกสวยๆแต่ว่าผมสุดได้เก็บที่ปลวกขาวปีนี้ได้เก็บแล้วซ้ำนี่เก็บเห็ดก่อน